ทัศนะสู่ธรรมเรื่องการเคลื่อนไหวโดยอาจารย์โกวิทอเนกชัยเขมานันทะพุทธศักราช 2526 ผมย่างเท้าเข้ามาที่นี่ครับผมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวผมตลอดชีวิตที่แล้วมาผมบุคคลที่สนใจศาสนาซึ่งล้วนแล้วแต่สงบเรียบร้อยนิ่งๆครับเฉยๆผมเองเคยเข้าใจศาสนาในลักษณะนั้นเหมือนกันแต่พอผมย่างเท้ามาที่นี่ครับผมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ของที่นี่ครับของใจผมรู้สึกผมตื่นตัวมากเลยที่พบการเคลื่อนไหวอะไรที่ประหลาดและไม่เหมือนที่ผมเคยคิดแต่โดยเฉพาะยิ่งนะครับอาจารย์ที่ไทยได้ขอพูดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวตามทัศนะหรือตามความรู้สึกที่ผมมีสำหรับผมนะครับการเคลื่อนไหวนั้นเป็นสิ่งที่เป็นทั้งหมดของชีวิตถ้าเราดูในแง่วิทยาศาสตร์ตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุดหรือที่เราเรียกว่าอะตอมจนทั้งหน่วยที่ใหญ่ที่สุดที่จักรวาลทั้งหมดนี้ทุกขณะคือการเคลื่อนไหวไม่มีจุดใดเลยที่ภาวะทั้งหมดนี้จะหยุดถ้ามันหยุดมันจะล้มพินาศหมดผมจะค่อยๆคิดดังๆแล้วผมค่อยขอร้องให้ทุกท่านได้เดินทางร่วมกันกับผมเพื่อสำรวจความหมายในส่วนลึกที่สุดจนขั้นตื้นที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าการเคลื่อนไหวผมเกรงว่าการที่เราเข้าใจการเคลื่อนไหวบางส่วนจะไม่สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวในส่วนลึกดังนั้นเราจะทำตัวคล้ายๆกับเราจะเดินทางทางป่าด้วยกันเราเดินไปด้วยกันแต่ต่างคนต่างเดินสิ่งแรกที่ผมค่อยจะกล่าวก่อนในการคิดถึงการเคลื่อนไหวในการที่เราคิดถึงการเคลื่อนไหวเป็นการเคลื่อนไหวชนิดหนึ่งแต่ทั้งนั้นเองถ้าการเคลื่อนไหวนั้นเข้ามาสู่ครองของความรับรู้ในรูปของมโนภาพเราไม่อาจรู้สึกต่อการเคลื่อนไหวได้ผมขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับสิ่งที่ว่าการเคลื่อนไหวโดยรากศัพท์ผมจำเป็นที่ต้องหยิบภาษาอังกฤษขึ้นมาเพราะว่าเราคุ้นเคยคำว่า movement การเคลื่อนไหวนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษว่าศัพท์คำว่า momentum การเคลื่อนไหวการเวียงตัวเคลื่อนที่ momentum นั้นเป็นศัพท์เดียวกับคำว่า moment ซึ่งแปลว่าขณะแล้วก็เป็นสิ่งเดียวคำว่า movement เคลื่อนไหวทำไมการเคลื่อนไหวจึงสัมพันธ์กับขณะนี้ปฏิทินที่เรานึกถึงการเคลื่อนไหวเราสร้างแบบจำลองของสิ่งหนึ่งแล้วก็จากฐานที่หนึ่งจุดหนึ่งก็เคลื่อนไปสู่จุดหนึ่งก็เกิดเป็นจุดตั้งต้นและท่ามกลางและจุดจบดังนั้นการเคลื่อนไหวที่เราสร้างมโนภาพขึ้นได้นี้
เป็นแบบจำลองซึ่งมีจุดเริ่มต้นและจุดจบและการเคลื่อนไหวเป็นลักษณะที่สัมพันธ์จุดสองจุดในห่วงของความคิดของเราและก็สัมพันธ์อย่างยิ่งกับการเวลาเพราะการเคลื่อนไหวนี้เองกินช่วงเวลาทีนี้สมมติว่าเราเป็นผู้ที่เป็นตัวเคลื่อนไหวตัวเองไม่ใช่การคิดถึงการเคลื่อนไหวเพื่อจะสร้างตัวอย่างขึ้นในที่นี้ครับเพราะเที่ยวมีความจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาจากโดยตรงจากประสบการณ์ง่ายๆเมื่อผมทิ้งกระดาษนี้ลงมาผมทิ้งลงมาเรารู้สึกมีการเคลื่อนไหวจากตรงนี้กลับมาสู่ตรงนี้และมีการหยุดนิ่งที่ตรงนี้ในการเคลื่อนไหวนี้เราเข้าไปรับรู้มันว่าโดยส่วนลึกจริงๆนะเป็นการเคลื่อนไหวของจิตใจของมันส่วนในตัวมันนี้มีการรับรู้ต่อการเคลื่อนไหวมากเพื่อที่ให้ชัดผมจะตั้งบนมือนี้แล้วผมก็เคลื่อนไหวนี้เห็นได้ชัดว่าสมุดนี้ไม่ได้เคลื่อนในลักษณะนี้ความรับรู้ที่ผมมีนี่เองผมรับรู้จากจุดหนึ่งแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจุดหนึ่งและดังนั้นเองครับการเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เรารับรู้เป็นสภาพการเคลื่อนไหวของจิตทั้งนั้นเป็นการเคลื่อนไหวที่อาจรับรู้ได้ครับจะได้มีสิ่งประหลาดมากอะไรคือสิ่งที่รับรู้การเคลื่อนไหวและสิ่งนั้นเคลื่อนไหวด้วยหรือเปล่าแต่ความใหญ่อันนี้จะนำมาสู่ความเข้าใจในเรื่องของดนตรีความประสานสอดคล้องกลมกลืนระหว่างสภาพซึ่งเคลื่อนไหวและสภาพซึ่งนิ่งสนิทจะกลับกลายเป็นแหล่งที่ศักยภาพทั้งหลายกระจายออกมาทุกท่านอาจจะมีคุ้นเคยกับวิธีพูดเช่นนี้ไหมครับผมทราบดีอยู่ตลอดเวลาของชีวิตเราย่อมชอบที่คิดนึกไปเรื่อยแล้วก็เคลื่อนไหวตามความคิดนึกซึ่งทำตามกลมกลืนสอดคล้องให้กันแต่ผมคิดว่ามีจุดหนึ่งที่จะเป็นมากเลยที่เราต้องเห็นการเคลื่อนไหวจากตัวเราผมใช้ภาษาอังกฤษว่าการ originate ที่ตัวเองแล้วก็มีการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวชนิดนี้จะมีลักษณะเป็นสมาธิและเมื่อใดที่การเคลื่อนไหวที่รู้สึกได้ที่ตัวเองเคลื่อนไปชนิดนี้มันจะไม่แบ่งแยกระหว่าง subject กับ object มันจะเกิดการรวมมันเข้าและดังนั้นที่เกิดอาการลืมตัวผมเลือกใช้คำว่าลืมตัวในลักษณะที่เป็น positive ไม่ใช่ลืมตัวแล้วบ้าๆบอศิลปินทุกท่านขีตกวีทุกท่านผมไม่ใช่ศิลปินและไม่ใช่ขีตกวีด้วยแต่ผมเป็นคนหนึ่งคล้ายๆกับท่านแต่ผมเชื่อมั่นเกินว่าศิลปินทุกท่านเมื่อตอนที่งานชั้นมาสเตอร์พีซจริงๆจะแสดงออกมาเป็นภาวะของการลืมตัวในขณะนั้นนะครับทั้งนักร้องเพลงที่ร้องนะครับรวมเป็นอันเดียวกันและถ้าไม่รวมกันที่เกิดการแบ่งแยกระหว่างนักร้องคือผู้ร้องกับเพลงซึ่งถูกร้องภาวะขัดแย้งอันนี้ครับนำไปสู่การเคลื่อนไหวซึ่งไม่ต่อเนื่องและไม่มีพลังมาที่จุดที่สำคัญมากที่สุดก็คือในขณะที่นักร้องกับเพลงครับได้ประมวลกันเข้าเขาเป็นเพลงภาษาไทยโบราณใช้คำนี้คือเป็นเพลงเขาไม่พูดว่าร้องเพลงเป็นเขาไม่พูดแบบภาษาอังกฤษว่า Can you sing a song คุณสามารถร้องเพลงคำพูดชนิดแสดงผู้ร้องกับเพลงแยกกันแต่ดังนั้นการร้องเพลงในลักษณะเช่นนั้นเป็นเพียงความสามารถเป็น capacity เท่านั้นคุณสามารถ
เล่นละครไหมแต่ถ้าคนไทยเก่าๆโบราณคุณเป็นเพลงไหมแปลกไหมครับคำว่าเป็นไม่ได้หมายถึงความสามารถในการพัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเคลื่อนไหวผมจะขอย้อนหลังไปสักพันกว่าปีแต่ผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุ้นเคยมากครับสำหรับคนรุ่นหลังวัฒนธรรมในการเคลื่อนไหวนี้ไม่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่แต่อยู่ในลักษณะที่เป็นการฟื้นฟูเรียกนีโอคลาสสิกทุกท่านเคยชมหนังจีนกำลังภายในเคยเห็นการเคลื่อนไหวของนักดาบหรือที่เราเรียกว่ามวยจีนไทยเก๊กหรือไทยชิกผมคิดว่าครั้งหนึ่งบรรดานักพรตหรือผู้รู้ได้เข้าถึงความเป็นจริงอย่างนี้ความเป็นจริงที่ว่าเมื่อใดก็ตามเมื่อการเคลื่อนไหวได้กลับเป็นขึ้นมาการเคลื่อนไหวได้กลับกลายเป็นกระแสทานที่รับรู้อยู่อย่างต่อเนื่องจากตัวเองเมื่อนั้นชีวิตจะเต็มไปด้วยพลังมีสมาธิปราศจากสมาธิแล้วการเคลื่อนไหวทั้งหมดล้มเหลวครับในฐานะที่ท่านเป็นนักดนตรีหรือเป็นใส่ใจนักดนตรีผมเองไม่เป็นเลยแต่ผมรักที่ฟังดนตรีมากเลยผมคิดว่ามีสิ่งหนึ่งเป็นแกนกลางไม่ว่าเป็นดนตรีจิตรกรรมประติมากรรมโดยทั่วไปแล้วเรามักจะคิดว่าดนตรีคือเสียงซึ่งถูกเรียบเรียงขึ้นมาไม่มีจังหวะลีลาที่สอดคล้องกลมกลืนประสานกันไปแล้วเราก็ใช้หูสำหรับฟังดนตรีแต่เราก็รู้สึกถึงความสุขหรือความร่าเริงเศร้าหรืออะไรก็สุดแท้ตามที่ผู้ประพันธ์เพลงได้วางผู้ประพันธ์เพลงได้วางอย่างเหมาะเจาะความรู้สึกน้อยนิดของผมในเรื่องดนตรีความรู้น้อยนิดผมฟังเพลงแล้วผมรู้สึกมีความเห็นใจถ้าถามเห็นใจใครตอบยากมากผมเกิดซิมพัตตี้มากเลยต่อชีวิตไม่ว่าเป็นเพลงสุขเศร้าร่าเริงหรือเร่าร้อนผมรู้สึกได้หนึ่งของความเห็นใจเกิดซิมพัตตี้ขึ้นต่อชีวิตที่โลดแล่นไปแต่ผมรู้สึกได้สิ่งหนึ่งถึงความเงียบในน้ำเสียงโดยทั่วไปแล้วเราจะแยกครับเราคิดว่าเสียงเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเงียบและทางสถาปัตยกรรมนั้นเรามักจะแยกว่าสิ่งที่เป็นโซลิดนี่แท่งเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสเปซก็ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นครับผมกลับรู้สึกที่ใจผมว่าความเงียบนี่เองเป็นโครงสร้างของเสียงและสเปซนี่เองเป็นโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุโปรดจะถามผมว่าผมรู้ได้อย่างไรผมไม่ทราบเหมือนกันว่ารู้ได้อย่างไรผมไม่เคยศึกษาดนตรีแล้วก็ไม่เคยคิดชีวิตกับดนตรีภาพกิจกรรมหรือแม้แต่งานศิลปะแต่ผมรู้สึกกันหนึ่งว่าถ้าปราศจากความเงียบซึ่งเป็นโครงสร้างของเสียงไปแล้วเสียงทั้งหมดจะแตกพล่านหมดและดังนั้นครับในการเล่นละครก็ดีหรือเคลื่อนไหวก็ดีถ้าหัวใจผู้เคลื่อนไหวไม่ออริจิเนตลงที่ตัวและเคลื่อนไปในความเงียบแล้วทุกอย่างจะแตกพล่านแล้วมันเป็นเช่นนั้นการเคลื่อนไหวนั้นไม่สามารถที่จะผมเลือกใช้คำว่าครอบงำบรรยากาศทั้งหมดนี้ให้เป็นเอกภาพได้ที่ผมกล่าวว่าความเงียบเป็นโครงสร้างของเสียงนะครับโปรดพิจารณาให้ดีในการเคลื่อนไหวนั้นเป็นการเคลื่อนไหวทั้งหมดครับสมมติว่าผมเคลื่อนมืออย่างนี้ท่านก็เห็น
แต่โดยภาวะธรรมจริงการเคลื่อนไหวนี้มีลักษณะทั้งหมดเป็นการเคลื่อนไหวทั้งระบบและก็มีลักษณะที่รวมศูนย์อยู่ที่ความรู้สึกตัวความรู้สึกตัวนั้นเป็นสิ่งที่ประหลาดมากประหลาดตรงที่ว่าผมรู้สึกได้ครับท่านก็รู้สึกได้ผมรู้สึกประหลาดอันนี้อาจจะที่จริงเป็นเรื่องสามัญมากครับแต่ว่าเพราะเราเกิดขึ้นมาเช่นนี้แล้วครับเราได้มองข้ามไอ้สิ่งที่แปลกและสำหรับผมนะครับความรู้ตัวนี้เป็นอันแรกสุดครับจากสภาพรู้ตัวนี้ครับเราก็เริ่มเคลื่อนไปดังนั้นการเคลื่อนไหวนี้จะย้อนมาเสริมสร้างให้ความรู้สึกตัวนี้เด่นชัดและเงียบยิ่งขึ้นทุกสิ่งเงียบเทียบดีผมหมายถึงในชีวิตมันเงียบเทียบดีนี่ครับเราจะเริ่มเห็นดนตรีผมเลือกใช้คำว่าเห็นดนตรีครับไม่ใช่ได้ยินดนตรีการฟังดนตรีนั้นเพราะว่าเรามักจะใช้หูฟังเสียงการใช้หูฟังเสียงหูกับเสียงควบคู่กันมาควบคู่กันไปใช่ไหมแล้วก็ฟังเพลงได้เท่าที่สภาวะของเราเป็นบางวันที่เราสับสนมากเพลงที่ไพเราะไม่เพราะภาพเขียนที่เป็นมาสเตอร์พีซสำหรับบางวันที่จิตใจของเราและสัมผัสมันดูเฉยๆมันดูไม่มีค่าไปเลยดังนั้นเองโลกที่เราประจักษ์นี้สัพพะสำเนียงทั้งหลายที่เราได้ยินถ้าตัวเราพลาดโลกทั้งหมดนี้จะพลาดครับเมื่อข้างในเราสับสนโลกข้างนอกจะยุ่งครับและดังนั้นจิตใจของผู้ฟังเพลงซึ่งยุ่งไม่อาจสร้างเพลงที่สะกดจิตคนได้คำว่าสะกดผมไม่ได้หมายกันนั่งสะกดความรู้สึกให้เงียบและเต็มไปด้วยความรักตอนนี้ผมจิตคำพูดใหม่อันหนึ่งขึ้นมาความรักโดยทั่วไปเราคิดว่าความรักเป็นเรื่องของการยึดติดถูกแล้วครับรากศัพท์มาจากราคะรักพูดอย่างเร็วๆก็เป็นรักนี่ภาษาครับแต่จริงๆผมกล่าวนี้ไม่ใช่ความรักในลักษณะนั้นสำหรับผมปราศจากความรักแล้วไม่มีดนตรีไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีศิลปะเพราะว่าความรักนี่เองเป็นกุญแจดอกเองที่จะทำให้สร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆขึ้นแต่ความรักไม่ใช่สิ่งที่มุ่งไปสู่จุดหนึ่งและสงบนิ่งกับสิ่งนั้นสำหรับผมความรักเป็นสิ่งเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวเป็นแกรมมาของชีวิตครับแกรมมาของจักรวาลนี้คือการเคลื่อนไหวเป็นกิริยาเป็นความเป็นจริงนั่นเองซึ่งไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นทันใดที่เราเริ่มเรียนการเคลื่อนไหวด้วยความรู้สึกตัวทันใดนั้นครับเราเริ่มมีความรักผมจะเป็นต้องถามตัวเองครับผมจะรักอะไรถ้าผมถามตัวเองว่าผมจะรักใครดีผมยังไม่มีความรักผมมีความคิดที่จะรักและดังนั้นความรักไม่ใช่สิ่งที่ถูกกระทำและดังนั้นความรักจึงเป็นต้นตอทันใดที่การเคลื่อนไหวนั้นถูกรับรู้อย่างต่อเนื่องภาพแตกระแหงสภาพแบ่งแยกของสภาวะของตัวเองจะหายไปเมื่อสภาพแบ่งแยกนี้หายไปสภาพที่เป็นเอกภาพปรากฏขึ้นและดังนั้นเองผมได้ค้นพบเอกภาพในตัวเองคือค้นพบตัวเองเลยครับยืนหยัดอยู่อย่างนี้แล้วก็เคลื่อนไหวไปทันใดนั้นเลยครับพลังชีวิตทั้งหมดของผมเนี่ยเป็นความรู้สึกที่วอร์มอัพรักโดยไม่ต้องมีวัตถุที่ตั้งที่จะรักดังนั้นความรักจึงไม่เรียกหาอะไรเพื่อมาเติมมันให้เต็มเพราะว่าความรักนี่เองเป็นต้นตอต้องให้ดีนะครับเรากำลังเดินทางด้วยกันเราเดินทางไปในการเคลื่อนไหวด้วยกันเพื่อสำรวจ
เป็นสภาพความสัมพันธ์ของเราต่อโลกนี้ต่อหญิงต่อชายต่อดอกไม้ต่อแสงแดดจากตัวของเราแล้วถ้าไปนักศาสนาจะตั้งต้นด้วยการปฏิเสธความรักปฏิเสธดนตรีปฏิเสธสิ่งที่ข้อบัญญัติทางศาสนาวางไว้สำหรับผมไม่เห็นอย่างนั้นแต่ครั้งหนึ่งผมเคยคิดอย่างนั้นตอนนี้ผมก็รู้สึกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องว่าในท่ามกลางความสับสนนี้ครับในท่ามกลางการเคลื่อนไหวซึ่งสับสนนี้เราค้นพบความนิ่งสนิทได้และความนิ่งสนิทจริงๆนั้นจะค้นพบได้ภายใต้การเคลื่อนไหวเท่านั้นครับความนิ่งสนิทซึ่งค้นพบที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นความตายซากครับผมไม่อาจค้นพบความนิ่งหลังจากผมตายไปแล้วผมนอนยาวพบไม่ได้แล้วครับเพราะไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตผมวันนี้ท่ามกลางชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับทุกสิ่งมันแปรสภาพผมของเรามันงอกแสงแดดมันอ่อนทีเมื่อตะวันบ่ายคล้อยจักรวาลนี้ทั้งหมดครับกำลังเปลี่ยนแปลงและความลับอันยิ่งใหญ่นี้หาอยู่ที่ไหนมาความลับอันนี้อยู่ตรงที่เข้าใจคำว่าขณะหนึ่งได้โมเมนต์ผมจะรู้จักมันได้ยังไงในเมื่อกระบวนการคิดของผมทั้งหมดเป็นกระบวนการสร้างจินตนาการผมมันคิดถึงการเคลื่อนไหวคิดถึงผู้หญิงที่ผมรักคิดถึงโลกหน้าคิดถึงอดีตกระบวนการคิดทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการอดีตและดังนั้นผมถูกจับตัวเรื่อยๆระวังให้ดีนะครับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เราทุกคนมีประวัติใช่ไหมครับทุกคนมีเรื่องราวของตัวและทุกคนนี้อยากจะแสดงให้คนอื่นรู้แม้คนที่พูดน้อยที่สุดเพราะการที่เราได้บอกเล่าให้เพื่อนรู้ก็คือการเข้าไปสัมพันธ์กับผู้อื่นผมเองก็มีประวัติของตัวแล้วประวัติผมตั้งอยู่ที่ไหนครับในตำราในจังหวัดที่ผมเกิดหรือว่าตั้งอยู่ตรงที่ผมคิดขึ้นมาสมัยนี้ผมถูกกระทำทางกายภาพจนผมเสียสติเลยผมจำไม่ได้ผมอยู่ที่ไหนชื่อก็ไม่รู้ครับเกิดที่ไหนผมจำไม่ได้สมมติไปแต่ผมยังไม่ตายผมมีชีวิตยังมีการเคลื่อนไหวอยู่โดยธรรมดาทั่วไปชีวิตของมนุษย์ทุกคนการเคลื่อนไหวของเขาถูกจำหลักอยู่ด้วยมโนภาพเกี่ยวกับตัวเขาเองถ้าผมพิจารณาแก้วใบนี้เงื่อนไขในการพิจารณาเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากตัวผมเห็นด้านนี้มันตัวมันเองจะบังด้านหลังเป็นว่าแต่ตัวมันใสอย่างแก้วนี้ผมยกตัวอย่างอื่นดีกว่าตัวผมเห็นด้านหน้ามันเลยครับตัวมันก็เป็นแท่งทึบจะบังด้านหลังเพราะมันมีตัวของมันผมคลิกด้านหลังผมเห็นด้านหลังตัวมันจะบังด้านโน้นไว้แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมจำได้ดังนั้นผมจำด้านนี้ได้คลิกด้านนี้คลิกด้านนี้คลิกด้านนี้ในที่สุดผมเกิด general idea เกี่ยวกับสิ่งนี้แต่ general idea เกี่ยวกับสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้เลยถ้าผมไม่อาจเห็นอันนี้ได้ทั้งหมดเลยแต่ผมเห็นทีละส่วนแล้วผมเกิดคอนเซ็ปต์ขึ้นเกี่ยวกับสิ่งนี้ผมวาดภาพออกมาได้ผมแต่งเพลงออกมาได้ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องอันนี้คืออย่างไรดังนั้นคอนเซ็ปต์ของผมภาพวาดของผมเพลงที่ผมพันขึ้นตามที่ผมจินตนาการสักเจตไปสู่บางสิ่งแต่ไม่ใช่สิ่งนี้ครับผมไม่อาจอธิบายสิ่งนี้ได้เลยว่ามันคืออะไรเพราะสิ่งที่ผมอธิบายออกมาจากผมขึ้นดังนั้นผมรู้จักภรรยาผมผู้รักของผมมองเธอด้วยวิธีการเดียวกับมองแก้วผมมองเธอแง่หนึ่งอีกแง่หนึ่ง10 ปีให้หลังผมมองไปแล้วผมเกิด general idea ขึ้น
ผมคิดผมรู้จักเธอแต่ผมรู้จักเธอในจินตนาการมากไปกว่านั้นครับผมรู้จักตัวเองก็ด้วยลักษณะเช่นนี้ครับผมเกิดไอเดียเกี่ยวกับตัวเองแล้วผมแคร์ไอเดียนั้นมากเลยพอใครด่าผมโกรธทันทีเพราะในตัวผมมี2 ตัวหนึ่งเป็นไอเดียเกี่ยวกับตัวเองอีกตัวหนึ่งคือภาวะซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ตามที่เป็นจริงลองให้ดีนะครับลงมาถึงกฎที่สำคัญมากที่สุดเลยถ้าเราไม่สามารถทำลายไอเดียนั้นได้ครับการเคลื่อนไหวของเราจะไม่มีพลังไอเดียเหล่านั้นจะนำการเคลื่อนไหวของเราเพราะไอเดียทั้งหมดเป็นอดีตและอดีตนั้นจับตัวผมไว้แล้วผลักดันให้ผมกระทำกรรมนานาการและดังนั้นครับโดยการเคลื่อนไหวที่บริสุทธิ์เท่านั้นจะทำลายโครงสร้างของจินตนาการนั้นได้อย่าตกใจครับเมื่อจินตนาการไม่มีแต่ด้วยครับอย่าได้ตกใจไม่ได้ขาดครับเกี่ยวไม่มีจินตนาการไม่เป็นคนโง่แน่ๆครับเพราะจินตนาการเกี่ยวกับตัวเองหาใช่ตัวเองนะครับแล้วผมเดือดร้อนกับจินตนาการเกี่ยวกับตัวเองมากผมมีมโนภาพเกี่ยวกับใครคนหนึ่งอยู่ในตัวผมถ้าใครคนนั้นผมวอรี่กับมันมากเลยมาหลาย10 ปีแล้วผมกลัวเขาจะอยู่โดดเดี่ยวผมกลัวเขาเป็นคนไร้ความสามารถภายใต้ระบบสังคมที่คัดหาคนเก่งแข่งแย่งเพื่อความเป็นฮีโร่นี่ผมกลัวตัวเองจะกลายเป็นคนธรรมดามากเลย20 ปีที่แล้วผมจำได้ผมเป็นเด็กๆเดินในจุฬาลงกรณ์วันนั้นเป็นวันกีฬากลางแจ้งเสียงผู้หญิงที่เชียร์นักกีฬาเนี่ยมันเจ็บผมมากเลยผมเล่นกีฬาไม่เป็นทุกอย่างนอกจากว่ายน้ำผมคิดผมเป็นคนไม่มีความสามารถเหงาครับเมื่อเกิดความกลัวว่าตัวเองจะไม่อาจเหมือนคนอื่นได้ความเหงากับความเจ็บความเหงานั่นคือความกลัวที่ตัวเองต้องโดดเดี่ยวและไร้การรับรองจากผู้อื่นตลอดเวลาผมกังวลกับใครคนหนึ่งและใครคนนี้ติดตามผมมาตลอด10 ปี 20 ปีเขาคอยกระตุ้นเตือนผมให้เร่งรีบที่จะเรียนได้ปริญญาเร่งรีบที่จะฝึกฝนทักษะทางการเพื่อคุณจะได้เป็นคนเก่งกับเขาสักคนหนึ่งคุณต้องไม่แพ้ครับเขาคอยกระตุ้นผมตลอดและตัวนี้เป็นศูนย์กลางของความร้อนระอุร้อนของชีวิตเขาสอนผมทุกอย่างแต่ตลอดเวลาผมเสิร์ฟเขาผมทำอะไรเพื่อตัวเขาคนนั้นก็คือตัวผมนั่นเองครับแต่เป็นตัวผมในห้วงจินตนาการเป็นไอเดียเกี่ยวกับตัวเองหาใช่ตัวเองไหมครับบัดนี้นะครับโลกของเราชุมชนของเราสังคมของเราว่าในด้านนามธรรมแล้วมันถูกคอนสตรักขึ้นจากศูนย์กลางความร้อนระอุนี้ลักษณะชาตินิยมก็ตามคลั่งชาติก็ตามเกิดขึ้นเพราะเรามีไอเดียเกี่ยวกับตัวเองผมคิดว่าผมเป็นคนไทยทันใดผมคิดว่าผมเป็นคนไทยผมจะแบ่งแยกจากคุณผู้เป็นชาวยวนแต่ดังนั้นไอเดียกับตัวเองนี่เองเป็นการตัดแบ่งออกจากภาวะที่เป็นจริงเมื่อเรานอนหลับสนิทไม่มีความฝันแล้วไม่มีไอเดียเกี่ยวกับตัวเองไม่มีสภาพแบ่งแยกเป็นดีเป็นชั่วเป็นบุญเป็นบาปเป็นหญิงเป็นชายแต่เราก็ไม่ได้ตายครับทันใดที่ผมรู้สึกผมเป็นของจุฬาหรือธรรมศาสตร์เป็นของอันนี้ผมก็ขีดวงในตัวเองแล้วก็ผลสืบเนื่องก็คือผมขีดวงในผู้อื่นด้วยโดยภาวะความเป็นจริงที่หน้าน้ำที่ชายแดนพวกไส้เดือนพวกปลานั้นไม่รู้สึกเลยว่าเป็นไส้เดือนของมาเลเซียหรือไส้เดือนของไทยหรือปลานั้นไม่รู้สึกด้วยมันไม่รับรู้ด้วยเขาเป็นชีวิตซึ่งเคลื่อนไหวอยู่อย่างอิสระโดยไม่มีคอนเซ็ปต์ว่าตัวเองเป็นของฝ่ายบัดนี้คอนเซ็ปต์ต่างๆเกี่ยวกับตัวผมเองการศึกษาทั้งหมดทำให้ผมเกิดแนวโน้มที่แบ่งแยกจากผู้อื่นแม้ผมจะรักผู้หญิงคนหนึ่งผมก็รักด้วยไอเดียผม
ผมมีไอเดียบางอย่างเป็นแบบจำลองในใจผมและไอเดียนั้นขอให้เราย้อนมาสำรวจนะครับผมมีแบบจำลองบางอย่างในใจที่รักผู้หญิงบางคนซึ่งเป็นปฏิกิริยาสืบเนื่องจากผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเคยหักหลังผมก็ได้ผมก็สร้างไอเดียใหม่ขึ้นเพื่อให้สมบูรณ์กว่าเก่าในสุดผมก็แสวงหาผู้หญิงสักคนที่จะเอาไอเดียผมเนี่ยครอบลงไปได้ทันใดที่ผมหวังว่าคนนี้จะทำความบริบูรณ์ให้ผมตอบสนองจินตนาการนั้นผมเริ่มรักเธอเพราะผมคิดว่าเธอต้องเป็นอย่างนี้ผม expect ว่าเธอต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆไม่ช้าไม่นานผมพบว่ามีอะไรบางอย่างที่พลาดขึ้นไปแล้วเธอไม่เป็นอย่างที่ผมต้องการเลยและเธอก็เหมือนกันครับเธอก็มีไอเดียบางอย่างเป็นแบบจำลองแล้วแบบจำลองนั้นที่หาพบผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เราก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ในสุดผมค้นพบว่าความสัมพันธ์ของผมกับเธอเป็นความเจ็บปวดชนิดหนึ่งด้วยทรมานด้วยครับที่เธอไม่เคยตามใจผมเลยและเธอก็รู้สึกอย่างนั้นกับผมด้วยครับผมชี้แจงตรงนี้เลยว่าไอเดียต่างๆที่มนุษย์สร้างจินตนาการได้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ผมไม่ได้มองในแง่ที่ว่าลบถ้าเราคิดไม่เป็นสร้างมโนภาพไม่เป็นเราก็ไม่ใช่คนแต่ความเป็นคนของเราเนี่ยมันรบกวนตัวเราด้วยครับดังนั้นบางครั้งเราจริงอยากจะตายพ้นๆเลยที่จริงเราไม่ได้อยากตายเรารักชีวิตเพราะชีวิตเป็นสิ่งเคลื่อนไหวและเป็นมันมีพลังในการดำรงอยู่แต่ผมอยากให้ไอเดียเกี่ยวกับตัวเองมันจบสิ้นสักทีเท่านั้นเองแต่ผมไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าการสร้างจินตนาการเพื่อล้างจินตนาการนั้นเป็นไปไม่ได้ครับโดยการคิดจะให้เลิกคิดไม่มีหวังครับผมอยากจะนอนหลับโดยวิธีคิดจะให้หลับผมยิ่งไม่หลับครับสังเกตดูครับเวลาเราทะเลาะกันกับคู่รักหรือภรรยาสามียิ่งพูดยิ่งไม่รู้เรื่องครับเพราะมันไปกระตุ้นให้เกิดไอเดียใหม่ๆคิดขึ้นมาอีกจุดนี้ครับสิ่งที่จะมาจัดการเรื่องนี้ได้ไม่มีอะไรอื่นนอกจากการเคลื่อนไหวเท่านั้นเพราะว่าจินตนาการเหล่านั้นถูกสร้างในช่วงการเวลาในขณะที่ผมเกิดไอเดียขึ้นมาไอเดียเป็นมโนภาพซึ่งเนื่องกับอดีตและคาดเกณฑ์ไปสู่อนาคตความคิดนี่เองมโนภาพนี่เองเกี่ยวข้องกับเวลาและดังนั้นตราบใดที่โครงสร้างของเวลานี้ไม่จบสิ้นเราจะเลิกล้างไอเดียไม่ได้จนกว่าเราจะเข้าใจหนึ่งขณะและหนึ่งขณะนี้คือความเป็นนิรันดรที่ตรงนี้ครับสำหรับผมคำว่านิรันดรไม่ใช่ abstract ไม่ใช่สิ่งที่กวีพูดครับแต่เป็นเสมือนหนังคอนกรีตครับคือเรารู้สึกมันได้ต่อคำเป็นนิรันดร infinity มันมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องสภาวะที่เป็น infinity จะปรากฏขึ้นและผู้นั้นจะประจักษ์ชัดถึงการเยียวยาและอภิบาลเมื่อเราเคลื่อนไหวจะรู้สึกตัวอยู่ต่อเนื่องไม่มีเวลาไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบันเพราะว่าปัจจุบันคือขณะหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปการเคลื่อนไหวทั้งระบบอันนี้จะแก้ไขปัญหาของมนุษยชาติได้เพราะว่าปัญหาของมนุษยชาตินั้นคือการที่เขาถูกจับตัวด้วยความคิดของเขาเองเขาคิดเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพสูงถ้าไม่มีความคิดเราก็กลายหัวต่อจำเดิมตั้งแต่มนุษย์ได้ลุกขึ้นยืนบนสันหลังผมพูดไม่ใช่ในฐานะนักวิชาการพูดแบบชาวบ้านเมื่อขาคู่หน้าได้กับกลายเป็นมืออิสระที่จะจับครึ่งเพราะว่าหางกดสั้นไปนักวิชาการเรียกยุคนั้นโฮโมอิเล็กตุสคือสมัยที่เจ้าครึ่งลิงครึ่งคนนั้นได้ลุกยืนได้เนี่ยการสำรวจ
ภาพแวดล้อมเป็นไปกว้างขวางอิสระขาคู่หน้าเริ่มฟรีเขาเริ่มจับเครื่องมือเป็นและคณิตศาสตร์และดนตรีก็เริ่มขึ้นการสร้างเครื่องมือนี้ปรากฏขึ้นเมื่อเป็นเช่นนั้นมือคู่หน้าของเขาสามารถโน้ตด้วยการขีดบาดตัดขว้างจับถูลากประสบการณ์สำคัญนี้ครับคือการเคลื่อนไหวที่ผิดแผกจากเดิมสมัยที่เป็นสัตว์น้ำเข้ามันกับการเป็นสัญลักษณ์ของการจำวันคืนระยะทางรวมความมนุษย์ได้ตื่นมาในวิถีชีวิตอันใหม่เขาสามารถจำระยะทางได้ครับจำการเวลาและดังนั้นระยะทางในการเวลาเป็นเพียงคอนเซ็ปต์เท่านั้นผมมีไอเดียเกี่ยวกับระยะทางตัวระยะทางจริงไม่มีระยะทางเป็นศูนย์ตลอดเวลาและเวลานั้นเป็นนิรันดรตลอดไปแต่วันนี้ผมมีความรู้สึกเกี่ยวกับการเวลาในลักษณะที่เป็นคอนเซ็ปต์ในวันที่เรานั่งคุยกับผู้รักของเราเวลาที่น้อยนิดเดียว 4-5 ชั่วโมงนั้นสั้นถึงขนาดนั้นเวลาไม่ใช่เรื่องนาฬิกาเป็นเครื่องหมายอะไรเป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นแต่กรรมกรเนี่ยถือเหมือนผ่านหิน10 นาที20 นาทีนานมากหรือเรานั่งเผชิญหน้าคนที่เราไม่รักเราสึกอึดอัดเวลาที่เรารู้สึกอย่างนี้จะเป็นเพียงคอนเซ็ปต์และดังนั้นเอง1 สัปดาห์กับ1 ศตวรรษไม่ต่างกันเลยผมเดินไป19โดยภาวะแล้วผมต้องทิ้งทุกก้าวเพื่อก้าวหนึ่งใช่ไหมครับในนั้นการเดินมีเพียงก้าวเดียวเท่านั้นแต่ว่า19เป็นเพียงไอเดียเกี่ยวกับระยะทางที่เดินมาแล้วซึ่งผมไม่อาจแตะต้องมันได้อีกเพราะว่า1 ขณะที่ผ่านไปแล้วผ่านไปชั่วนิดนิรันดร์ถ้ากลับมาในรูปของไอเดียไม่อาจกลับมาอีกแล้วในการเรียนรู้การเคลื่อนไหวผมคิดว่าจำเป็นมากที่ต้องเข้าใจจุดนี้เพราะว่าการเคลื่อนไหวนี้เองทำให้ระยะทางเป็นศูนย์และเวลาเป็นนิรันดร์อินฟินิตี้แต่ดังนั้นเองภาพชนี้คือการทำให้ระบบทั้งหมดนี่ครับสอดคล้องกับความเป็นจริงหรือกฎมูลฐานของจักรวาลนี้ไม่เคยจำตัวเองแต่ตอนนี้ผมเกิดไอเดียเกี่ยวกับตัวเองถ้าถามผมว่าคุณเป็นใครผมก็นึกครับแต่ผมบ้าเลยผมจะตอบไม่ถูกวันนี้ผมนึก20 ปีที่แล้วเนี่ยผมยังเดินในแถวหน้าพลานถ้าย้อน30 ปีผมอยู่สงขลาผมเริ่มตั้งจินตนาการขึ้นแล้วก็ใส่เป็นเล็กๆน้อยผมก็พยายามที่จะตอบคำถามของท่านปุกปะครับคือผมไม่อาจตอบได้จริงว่าผมคือใครเพราะผมไม่รู้ผมคือใครท่านด้วยก็เหมือนกับผมแต่ถ้าถามว่าผมเป็นอะไรนี่ผมตอบได้เช่นผมตอบว่าผมกำลังเป็นมาเลเรียครับหรือผมกำลังเป็นมากกว่านั้นนะครับผมเป็นสภาวะที่กำลังเคลื่อนไหวผมคือชีวิตครับความหมายชีวิตของผมหรือความหมายคำว่าชีวิตหมายการดำรงอยู่ไม่ใช่ภาพพจน์ของชีวิตภาพพจน์ของชีวิตนั้นอันหนึ่งคือไอเดียต่างๆที่ชีวิตและก็เรามองในแง่ของวิวัฒนาการไปในช่วงการเวลาที่ผมมองชีวิตผมในแง่ของ conceptualization หรือว่าไอเดียอะไรก็ตามนะครับเมื่อ30 ปี40 ปีผมเป็นเด็กไม่มีความรู้อะไรเลยแต่ผมก็มีชีวิตเหมือนกันแต่ว่าหลายปีผมเริ่มเข้ากรุงเทพเริ่มเป็นเด็กเมืองผมก็เริ่มตกปัญหาระสำระสายระหกระเหินต่างๆผมเริ่มรักผู้หญิงเป็นถูกเขารักบ้างรักเขาบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างก็ไล่มาจนกระทั่งมันนั่งอยู่ตรงนี้อย่างนี้ผมพยายามที่จะมองชีวิตในแง่ของวิวัฒนาการว่าเป็นมาอย่างไร
หรือถ้าเรามองในแง่ของประวัติศาสตร์ของโลกแล้วก็มองในแง่วัฒนาการของสังคมของชุมชนแต่ทั้งหมดนี้คือการมองในห่วงของการเวลาไทยมันเป็นมาอย่างไรศาสตร์เกือบทุกแขนงโดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์ได้สอนเราให้มองสภาวะทั้งหมดแบบลำดับเหตุการณ์ consequence ผมแค่จะถามว่าเท่านี้หรือครับเป็นการมองหมดสิ้นแล้วหรือเกลี้ยงเกลาแล้วหรือไม่มีวิธีมองอันอื่นอีกแล้วหรือเพราะผมยังมีวิธีมองอีกอันหนึ่งแต่ที่จะมองก็เป็นในการเวลาแต่มองตรงไปที่ใจและไต่เข้าไปตามปากทางแห่งการเคลื่อนไหวเพื่อเป็นฉะนั้นมันจะไม่เพียงแต่จำซีเควนซ์ของเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์แต่มันจะเปิดเข้าไปสู่ในสภาวะของชีวิตซึ่งไม่มีวัฒนาการที่ท่านจะรับยากเพราะท่านเคยถูกสอนโดยทฤษฎีของนักคิดต่างๆดาร์วินดาวใครต่างที่ได้เข้ามาตกแต่งครองความคิดของเราให้มองโลกในแง่วิวัฒนาการดูจะตลกขบขันแต่ผมพูดว่าชีวิตไม่มีวัฒนาการครับแต่สิ่งที่เราเห็นวิวัฒนาการนั้นเป็นรูปแบบของชีวิตเท่านั้นครับเสือกระดานช้างกระดานหรือตัวเราเมื่อ10 ปี20 ปีมันเป็นวิวัฒนาการของรูปแบบของชีวิตครั้งหนึ่งผมเป็นนักเรียนอีกครั้งหนึ่งผมเป็นบรรพชิตอีกครั้งหนึ่งผมเป็นศิลปินอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นวิวัฒนาการของรูปแบบของชีวิตเป็นวัฒนธรรมแต่สำหรับผมในชีวิตไม่มีวัฒนาการสภาวะซึ่งเป็นอันนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยสภาวะที่เรียกชีวิตจริงๆนั้นคือการเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงียบเชียบถ้าปราศจากความเงียบเสร็จแล้วก็หมายถึงว่าตัวเราถูกกระตุ้นเข้าไปในจินตนาการแล้วเมื่อเราตกไปในห่วงจินตนาการเราจะคิดถึงการเคลื่อนไหวแบบจินตนาการดังนั้นมันก็เกิดตัวเราผู้พิจารณาการเคลื่อนไหวอยู่นักศาสนาทั่วไปโดยเฉพาะชาวพุทธก็มาถึงจุดนี้ครับที่เรียกคิดถึงอนิจจังความเปลี่ยนแปลงแต่นี่เป็นจริงไอเดียเท่านั้นไม่ใช่ข้อเท็จจริงมากและดังนั้นรู้สึกตื่นตัวมากเลยมาที่นี่เพราะที่นี่ไม่มีการคิดเรื่องอนิจจังแต่ว่าเป็นอนิจจังสิ่งที่เรียกอนิจจังนะครับความเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงไม่ใช่สิ่งที่ต้องคิดมันขึ้นมาแต่เป็นสิ่งที่ต้องเคลื่อนกันไปจริงๆและเป็นสิ่งที่ต้องเห็นดนตรีเป็นสิ่งที่ต้องเห็นทั้งหมดผมใกล้จะมาถึงจุดจบครับดังนั้นผมจะหาข้อสรุปเพื่อเป็นประโยชน์ครับมีบ้างผมไม่มั่นใจนะเพราะมันเป็นผลแรกที่ผมพูดในคำถามของเคลื่อนไหวยาวที่กระตือรือร้นและเคลื่อนไหวผมเคยกินมากกับญาติโยมทายกทายิกาที่ชอบนั่งนิ่งฟังแล้วก็เชื่อผมแค่จะสรุปอย่างนี้ครับปัญหาข้อเดียวของมนุษย์คือการที่มนุษย์เราเนี่ยถูกจับตัวด้วยจินตนาการที่เกี่ยวกับตัวเองดังนั้นการแสดงของผมจึงไม่เป็นแต่ว่าผมพยายามที่จะแสดงเป็นตัวละครนั้นการแสดงนั้นจึงเกิดลักษณะที่เรียกโพลาริตี้กับระหว่างตัวผมกับผมอยากจะเป็นตัวละครนั้นดังนั้นถ้าผมพยายามอยู่ภายใต้การแบ่งแยกกันนี้ครับถ้าผมสามารถก็เป็นเพียง capacity ของผมความเก่งแต่ไม่ใช่ลักษณะที่ creative คล้ายๆผมพยายามลอกเลียนอะไรบางสิ่งให้ดีที่สุดในการวาดรูปถ้าผมมีแบบจำลองอันหนึ่งแล้วผมพยายามที่เขียนให้เหมือนที่สุดจะไปนั่นเป็นความเก่งผมเชื่อศิลปะไม่ใช่เรื่องคนเก่งแต่เป็นเรื่องคนสามัญที่เคลื่อนไหวและรู้สึกในเรื่องของอันอื่น
ก็เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่เนื่องจากผมมีจินตนาการล่วงหน้าการที่ผมมีจินตนาการล่วงหน้านี่เองทำให้ผมวิ่งเข้าไปสู่รูปแบบมันสมบูรณ์ในจินตนาการนั้นและจินตนาการนั้นที่ผมวางไว้ล่วงหน้านั่นเองที่จริงเป็นปฏิกิริยาหนึ่งจากความบกพร่องครั้งอดีตถ้าผมเป็นคนขาข้างเดียวผมจะชอบคิดถึงเรื่องความแข็งแกร่งมากจินตนาการนั้นสมบูรณ์แบบของผมมันสะท้อนออกจากการที่ผมค้นพบความบกพร่องในตัวผมถ้าผมเหงาผมจะแสดงตัวร่าเริงมากครับเพราะผมกำลังจะหนีนะผมทนไม่ได้ที่นั่งเหงาคนเดียวดังนั้นจินตนาการเกี่ยวกับความสมบูรณ์หรืออุดมคตินี่เป็นปัญหาในการมุ่งไปสู่อุดมคติใครทำได้คนนั้นก็เป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษถ้าประวัติศาสตร์ที่แล้วมาเราพูดเรื่องวีรบุรุษเราไม่เคยพูดเรื่องคนสามัญที่เคลื่อนไหวในท้องนาหรือเล่นอยู่ดังนั้นเองนะครับทัศนะในเรื่องการเคลื่อนไหวผมไม่ใช่เพียงแต่จินตนาการเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและแสดงออกก็มุ่งไปสู่รูปแบบสมบูรณ์แต่การเคลื่อนไหวนั้นมันมีความรู้สึกตัว originate ลงที่ตัวแล้วจะเคลื่อนไปในความเงียบครับในความเงียบที่ไม่กระโตกกระตากนี่เองกระทำให้จินตนาการมันบกพร่องจินตนาการนั้นว้าแหว่งนั้นนะครับพังหน้าไปนั่นก็คือว่าผมไม่มีจินตนาการเกี่ยวกับตัวเองว่าจะอยู่หรือเกิดที่ไหนตายที่ไหนไม่สำคัญสำหรับผมจะอยู่กับใครไม่สำคัญผมไม่ได้หมายเลยว่าเป็นคนไม่รู้อะไรนะครับจำอะไรไม่ได้อย่างนั้นคนบ้าครับแต่ว่ามโนภาพเกี่ยวกับตัวตนเกี่ยวกับตัวฉันซึ่งเป็นเพียงอุปาทานหนึ่งเป็นมายาหนึ่งเพราะโดยแท้จริงไม่มีตัวตนที่เราจินตนาการนั้นเป็นภาพหลอนเท่านั้นตัวจริงเราอยู่ที่นี่ครับกระพริบตาอยู่นี่เคลื่อนมืออยู่นี่ครับรู้สึกตัวอยู่นี่ครับที่ตรงนี้เท่านั้นครับมหากรรมของชีวิตหรืออุปรากรของชีวิตบรรเลงอยู่ที่ตรงนี้ครับแต่ที่ตรงนี้นี่เองครับมีเฉพาะที่เลื่อนไหลซึมแทรกเพราะที่เลื่อนไหลซึมแทรกและร้ายตัวตนนี้ครับสำหรับผมแล้วเป็นกระแสทานอมตะเพลงทุกบทออกมาจากอันนี้ครับปราศจากอันนี้เป็นเพียงถ้อยคำที่วางไว้ไม่มีความงามไม่มีการกระทบส่วนลึกของจิตใจไม่มีส่วนที่สปิริตที่ออกมาจากใจไม่มีเรื่องของใจเลยไอ้ส่วนหนึ่งมันจำจริงต่างได้มันสร้างแบบจำลองขึ้นได้ใช่ไหมครับที่จากคืนนี้ผมนึกถึงได้ครับมันน่าประหลาดมากเลยที่ผมนึกถึงหรือคนที่ผมรักตายจากไปผมนึกถึงใบหน้าเคยได้มันนึกถึงได้ผมรู้สึกได้เลยครับว่าครั้งหนึ่งเคยสัมพันธ์ผมได้ยินเสียงเธอด้วยครับจะพูดยังไงใกล้ๆผมแต่ข้ามครัวยังไงผมคิดถึงเธอมากแต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เธอครับผมนั่นเลยครับมันเป็นแรงสิ่งที่ปรากฏขึ้นนี้นี่เป็นโดเมนที่เราจำสิ่งต่างใช่ไหมครับเพราะเราไม่ใช่ทราบตัวแต่อีกโดเมนหนึ่งสำคัญมากครับสภาวะไม่จำแต่รู้ไอ้ฝ่ายนี้มันจำครับไอ้ฝ่ายหนึ่งมันรู้เฉยๆถ้าพูดภาษาชาวบ้านไอ้ฝ่ายหนึ่งมันเป็นเรื่องงานของหัวไอ้ฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องงานของใจไอ้นี่มันคิดออกไปได้คาดคิดไปได้ไอ้นี่ไม่คิดกับใจมันรู้โดยทั่วไปนะครับคนที่ฟุ้งซ่านหรืองานศิลปะที่ไม่อาจฟันฝ่าไปสู่ลักษณะครีเอทีฟได้เขาติดความคิดนะครับเรียกว่าใจไม่ถึงเพราะเมื่อใจถึงนี่ครับเสียงของแวรินสั่นพริ้งเพราะการคิดที่ให้เป็นอย่างนั้นมันเป็นไม่ได้ครับเมื่อมันเป็นมันไม่คิดมันไปเองครับผมว่าสิ่งนี้นักแสดงศิลปินทุกคนจะรู้สึกตอนที่มันเป็นลืมตัวแต่ไม่ใช่ลืมตัวแบบคนบ้าผมเกลียดดูเมื่อผมทดลองว่ารูปผมไม่ใช่นักดนตรีนะครับบางวันผมทำท่าจะเป็นไวโอลินแต่
แต่แล้วล้มครับเพราะขาดความชำนาญในด้านเทคนิคดังนั้นเองนะครับการที่กระตุ้นพลังชีวิตให้หลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่องเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกกำลังใจเพราะไอ้ส่วนที่หัวใจเนี่ยตื่นขึ้นมันจะคุมหัวอยู่ครับผมใช้ภาษาชาวบ้านปกติหัวเนี่ยมันคิดเร็วคิดมากคิดซับซ้อนแล้ววันหนึ่งเราพบความสับสนคิดมากคิดเก่งครับแม้การงานเราจะเริ่มล้มเหลวงานเพนติ้งอะไรกลายเป็นเดคอเรทีฟครับงานกวีจะกลายเป็นในสายลมแสงแดดคือไปต่อไม่ได้นี่นักดนตรีหลายคนเพื่อนๆผมหลายคนฉลาดมากเลยนี่แต่ไปไม่ได้ครับเพราะแบบนี้มันไม่มีเครื่องส่งคล้ายๆดนตรีที่ริทึมมันไม่ดีเมโลดี้เพราะแต่ริทึมมันไม่ส่งมันก็เลยน่าเบื่ออ่อนเป็นสิ่งที่หวานจนทั้งอ่อนไปเลยไม่มีกำลังทีนี้ผมคิดว่าการเคลื่อนไหวมีบทบาทสำคัญยึดดึงเอาไอ้พลังนี้ครับเพราะเป็นเช่นนั้นความล้มเสียงต่างๆจะมีโครงสร้างที่สภาวะที่เรารู้ตัวนี้จะเข้าไปควบคุมมันได้สองส่วนนี้จะเริ่มสัมพันธ์ขึ้นและงานที่ก้าวไปสู่ลักษณะสร้างสรรค์ที่เกิดแบบนี้กำลังใจเลยครับสามส่วนนี้ถ้าเป็นศิลปินก็ถือว่าหัวตัว F สามตัว Head Hand Heart สามสิ่งนี้เริ่มประสานครับไอ้เรื่องมือเป็นเรื่องความชำนาญฝึกปรือเข้าต้องฝึกทุกวันส่วนความคิดก็มันทำหน้าที่แยกเสียงนะครับเสียงไหนประสานอย่างนี้แต่แม้ว่าทั้งมือทั้งหัวประสานกันดีแล้วไม่มีใจเพลงนั้นจะไม่มีความลึกซึ้งเพราะไม่มีอะไรลึกเท่ากับใจเลยที่ตรงนั้นนะครับที่เป็นพลังออกมาเราดูภาพเขียนบางคนเราดูภาพเขียนภาพลอกเรียนโมนาลิซาหรือภาพลอกเรียนปิกัสโซแล้วพวกวันนี้ไม่มีกำลังตั้งเหมือนทุกอย่างเห็นไหมครับผมเชื่อดังนั้นเองการเคลื่อนไหวนี่เองที่เนื่องต่อเนื่องขึ้นจะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการแทบเอาศักยภาพแบบนี้นะครับก็หลายคนทีเดียวที่ไม่ได้เรียนในมหาลัยในโรงเรียนไม่ได้เรียนในด้านทฤษฎีแต่เขาเป็นได้ครับผมตอบปัญหาหรือยังครับตอบแล้วใช่ไหมครับจะกว้างมากครับคล้ายๆจะถามว่ามหาสมุทรให้กำเนิดปลายังไงเนี่ยตอบยากมากครับเอามาดูนี้กันแล้วกันนะโดยทั่วไปเรามักมีความคิดแยกแยะนะครับสมองเราทำหน้าที่อย่างนั้นแยกระยะทางออกแยกเวลาออกแยกดีออกจากชั่วแยกบุญออกจากบาปแยกถูกจากผิดใช่ไหมครับเรายิ่งโตเรายิ่งเรียนตอนเด็กๆเล็กๆจับมือแม่บอกแม่ว่านกเต็มไปด้วยพลังใช่ไหมครับคือแกไม่ได้ถูกสอนไม่มียัตติอะไรที่ทำให้แกสับสนเด็กๆจะเขียนวาดรูปตัวเท่าโมแกงแต่ว่าเต็มไปด้วยชีวิตครับแต่ว่าแกก็ทำได้เท่านั้นแต่ทุกครั้งก็ว่าจะวาดด้วยพลังทั้งหมดตีปากเปิดตาเปิดไฟด้วยเพราะนั้นเข้าเราฉลาดคิดขึ้นได้พลังชีวิตซึ่งไหลอยู่เงียบและลึกบางทีคล้ายๆอย่างนี้ครับคล้ายๆเราแต่ละคนมีหัวกะโหลกคนละหัวเราจะกำหนดรู้มันก็ได้ไม่รู้มันก็ได้ครับแต่มันเป็นอย่างนั้นในตัวเรานี้ครับเลือดลมจะไหลเวียนหายเข้าหายใจออกไม่รู้ใครใช้มันทำกระพริบตาอยู่เดินตัวชีวิตนี่เองครับคือความเงียบไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับเสียงครับแต่นั้นความเงียบในป่าช้าครับแต่นั้นเป็นจริงจินตนาการเพราะเราไม่อาจคิดถึงความเงียบได้ครับการคิดถึงความเงียบนี่ก้องโกลาหลเลยผมพยายามนึกถึงความเงียบไม่เงียบเลยจริงไหมเพราะขณะที่ผมคิดถึงความเงียบมันเป็นลบความเงียบออกเสียนี่ครับใช่ไหมครับแล้วความเงียบนี้ผมเลือกใช้คำนี้นะครับคือการที่มันไร้ตัวตนของมันเป็นของมันจริงๆเลยคล้ายๆตอนเราหลับสนิทนะครับ
เงียบจะยิ่งกว่าเงียบอีกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ครับเราตื่นอยู่เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะตื่นอยู่ในความหลับเราหลับสนิทอยู่ในความตื่นถ้าเป็นไปได้นะครับผมพูดถึงว่าใครที่คิดว่าเป็นไปได้หรือทดลองจนเป็นไปได้แล้วก็จะค้นพบความนิ่งสนิทในการเคลื่อนไหวค้นพบอะไรบางสิ่งซึ่งเป็นแหล่งศักยภาพทั้งหมดซึ่งบางขณะแสดงออกในทางกวีบางตอนแสดงออกในทางของดนตรีบางตอนแสดงออกในทางของศิลปะแขนงโน้นแขนงสำหรับผมแล้วจะแปลกที่จะกล่าวว่ารู้จักตัวเองของแท้แล้วตอนนั้นงานศิลปะทั้งหลายเป็นไปได้ดังนั้นความสำคัญมากที่สุดก็คือสมาธิแต่โดยทั่วไปเราเข้าใจสมาธิเป็นการหนีโลกใช่ไหมครับแล้วเรียกว่าวิปัสสนานั่งหลับตาเห็นแสงสีสำหรับผมเป็นสิ่งที่ประหลาดมากถ้าไปทำอย่างนั้นสมาธิตามที่ผมเข้าใจนะครับคือการเคลื่อนไหวนี่เองไม่ใช่ลักษณะที่เป็นสแตติกล้วนๆอย่างนั้นก็เหมือนตอไม้หรือลูกปั้นทั้งหลายที่ยืนตามสี่แยกอะไรต่างๆเป็นสิ่งที่ตายนะครับจริงอยู่พวกประติมากรยามเนี่ยถ้ามีการเคลื่อนไหวขึ้นในใบหน้าถ้าไปดูภาพสีหรือกิจกรรมเราจะเห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากครับคือการเคลื่อนไหวเช่นวาดรายที่วาดรายรดน้ำของวัดเชิงหวายอะไรสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือการเคลื่อนไหวถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องนี้จะไปเห็นว่าโอ้นี่เป็นทองแบ็คกราวด์ดำอย่างนี้ไปเห็นสิ่งที่เป็นสแตติกสิ่งแรกสุดที่มนุษย์จะเห็นก็คือลักษณะการเคลื่อนไหวและการเห็นอันนี้เป็นการเห็นแบบ totality ครับเห็นทั้งหมดนี่เรียกว่าเห็นแบบพาโนรามาเมื่อเราจะมองป่าถ้าเราไปเพ่งที่ส่วนหนึ่งส่วนใดนี่เช่นต้นไม้เราจะไม่เห็นป่าเลยจริงแต่เราเห็นต้นไม้แต่ถ้าเรามองทั้งป่าทันใดที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเคลื่อนไหวเราจะรู้ทันทีใช่ไหมครับดังนั้นเองพลังของความเงียบถ้ามองในแง่ของการซ่อมสร้างเมื่อเราค้นพบความเงียบเราจะค้นพบการซ่อมสร้างในตัวเราเดี๋ยวนี้เราเหนื่อยง่ายใช่ไหมครับเราสึกกระวนกระวายกังวลวิตกจริงอยู่นะครับการกังวลวิตกของศิลปินบางคนก็แสดงออกมาในงานศิลปะด้วยความเศร้าความทมทุกข์อะไรแต่เราจะหยุดกันแค่นี้นะครับผมเพื่อศิลปะไม่ได้หยุดแค่นั้นสำหรับผมแล้วไม่มีข้อสงสัยเลยว่าศิลปะนำเราไปสู่ที่ไหนแต่ถ้าศิลปะเป็นเพียงรูปแบบการแสดงออกของอารมณ์จูครูจุฬาอย่างนี้ผมคิดว่ายังไม่ได้พัฒนาเป็นเพียงการแสดงออกอะไรบางสิ่งและก็อะไรบางสิ่งนั้นมีความสับสนของตัวศิลปินครับ